แล้ววันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับรถไฟความเร็วสูงชั้นหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส7โอ้ยตรงเป๊ะวิวข้างทางสวยมากสวัสดีครับวันนี้ผมกับเบลพัทนะฮะเรามาอยู่ที่สถานีรถไฟที่ชื่อว่าแกดูลียงนะครับในปารีสเนี่ยมันมีหลายสถานีเราจะมารีวิวชั้น1นะซึ่งจริงๆแล้วชั้น1นะราคามันจะไม่ตายตัวนะอย่างที่เห็นนะเวลาจองเนี่ยมันก็จะมีแล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลานะฮะแต่ว่ามันเป็นการนั่งข้ามจังหวัดอะเหมือนอารมณ์เหมือนเรานั่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แต่ว่าเนี้ยนั่งประมาณแค่5ชั่วโมงไหม6ชั่วโมงนะครับจากปารีสไปนิสเหมือนจากเหนือไปใต้ไปใต้สุดนะเพราะว่านิสเป็นเมืองตากอากาศที่ทางใต้สุดนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูสถานีก่อนอันนี้ก็คือสถานีของเขานะก็จะมีคือเรามากินข้าวเช้าได้เลยเพราะว่ามันมี Starbucks มี McDonald's อีกแล้วครับท่านก็คือหาข้าวเช้ากินก่อนได้เลยฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นรถทีเดียวในสถานีมีนกด้วยคือไอ้นกพิราบพวกนี้มันอยู่คู่ยุโรปจริงๆมันอยู่ทุกที่อ่ะนี่ครับทุกคนนี่คือสถานีรถไฟบ้านเขานะครับดูแบบสวยงามยิ่งใหญ่อลังการทันสมัยนี่ฮะมีป้ายบอกใหญ่ๆเขียนว่าเราจะไปไหนนิสเนี่ยตอน2เนี่ยมันจะแยกต้องเอาตั๋วเรามาสแกนที่เราซื้อมาเป็น e-ticket เนี่ยแล้วสแกนแล้วก็เดินเข้าไปคือชื่อสถานีครับไอแพลตฟอร์มที่จะขึ้นน่ะมันจะมาก่อนถึงเวลาขึ้นแป๊บนึงเนี่ยของเราขึ้นแล้วว่าแพลตฟอร์ม13พอขึ้นปุ๊บทุกคนก็จะเดินไปเลยฮะทุกคนรอใช่ว่ามันไอ้นี่เมื่อไหร่ตอนนี้โอ้โหคนนะทุกคนแบบเหมือนแย่งกันเข้าอ่ะเหมือนรถไฟจะไม่รอแล้วอ่ะคือคนไปเยอะมากโอเคครับเมื่อกี้สแกนแล้วก็เข้ามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปโค้ชหมายเลข1ซึ่งอยู่ไหนวะอ๋อมันมีป้ายอยู่อันนี้2นะฮะ2แปลว่าไม่ใช่มีน้องหมาด้วยน้องหมาก็มาขึ้นที่นี่หมาขึ้นแทบทุกอย่างนะรถไฟยาวมากอันนี้แหละมั้งใช่ไหมใช่อันนี้คือ First Class นะ75นี่ที่นั่งเรานี่ครับข้าวที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับก็คือเหมือนนั่งรถไฟญี่ปุ่นเป็นเบนโตะสบายรถไฟออก9 โมง 7 นาทีนะครับตอนนี้จาก52นิสตอนนี้ไม่เห็นอยู่ดี9 โมง 5 นาทีนะครับอีก2 นาทีจะออกดูว่าจะออกจริงไหม9 โมง 6 นาทีนะครับ6 นาทีได้เสียงกึ่งกลางและยังไงไปนะครับ7โอ้ย7แบบวินาทีอะแบบเมื่อกี้59 60ปุ๊บเห็นไหมเลื่อนเลยตรงเป๊ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารถไฟมาสายครับเขาจะคืนเป็นเงินมาให้คือขึ้นรถไฟเที่ยวต่อไปฟรีหรือว่าเที่ยวที่ต้องต่อฟรีแล้วก็จะได้เงินคืนมาด้วยพอดีน้องที่อยู่ที่เนี่ยบอกประมาณเท่าไหร่นะ30 ยูโรใช่ไหม15 หรือ 30เนี่ยแหละไม่แน่ใจแต่ว่าเขาให้เงินชดเชยสำหรับกรณีที่มันสายโคตรดีอ่ะทุกคนครับตอนนี้เนี่ยรถออกมาแล้วพักแล้วเงียบๆที่นั่งเขาเนี่ยสามารถเลื่อนเบาะได้นะดู
ข้างหลังเลยคือมันจะเลื่อนแค่อยู่ในที่ของเราอะเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะเลื่อนลงแค่ตรงเนี้ยแล้วมันจะไม่เบียดมาเหมือนเครื่องบินดีมากนี่โอเคครับทุกคนตอนนี้เรานั่งรถมาประมาณตอนนี้กำลังจะเที่ยงนะครับเที่ยงตอน9 โมงก็9 10 11 12 3 ชั่วโมงแล้วครึ่งทางตอนนี้ครึ่งทางแล้วก็คนเฟิร์สคลาสเนี่ยครับเขาจะมี Wi-Fi ให้ก็คือเราสามารถต่อ Wi-Fi ได้เลยแล้วก็ใส่รหัสก็คือเป็นเลขบุ๊กิ้งที่เราบุ๊กตั๋วมาหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่นามสกุลเราปึ๊บเพื่อต่อ Wi-Fi เล่นระหว่างนั่งรถไฟได้ด้วยก็ถือว่าดีมากแล้วก็วิวข้างทางสวยมากสวยมากเห็นไหมทุกคนโอ้เนี่ยฮะทุกคนก็คือเราจะเห็นนะว่าแบบฝรั่งเศสเนี่ยคือวิวข้างทางเนี่ยคือแบบโบสถ์โบราณนะเป็นเขาเป็นเทือกหินอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดตอนนี้ไปไหนมาครับไปซื้อของกินมาค่ะอ๋อก็คือบนรถไฟมีของกินมีร้านเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็มีที่นั่งด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอยู่ขบวนท้ายๆใช่ไหมอยู่มาคือเหมือนหัวขบวนไม่สิเดินไปทางนู้นไม่ใช่เหรอทางนู้นประมาณ4-5 ขบวนก็ท้ายมันคือท้ายขบวนเดี๋ยวเราไปดูร้านข้าวกันนะก็คือจะมีทั้งที่นั่งกินข้าวแล้วเขาต่อแถวไปซื้ออยู่You want hot drink or fresh drink? Do you have coffee? Yeah. Yeah, I want coffee, please. With milk or without? With milk, please. Yeah. You have the small one or the biggest? Just small one. Yeah. โอเคครับตรงนี้ก็เป็นที่ซื้อของนะฮะก็จะเป็นที่นั่งดูแล้วก็ดูวิวได้ด้วยนะสวยมากเลยดูดิก็จะเห็นวิวข้างนอกแล้วก็นั่งกินข้าวห้องน้ำนะตอนนี้จะเป็นช่องตรงกลางระหว่าง2ตู้แล้วก็มีชั้นล่างจริงๆชั้นล่างเนี่ยชั้นล่างก็นั่งได้แล้วก็มีห้องน้ำเหมือนกันก็เห็นวิวด้วยดูโอ้กระจายเสียงดังเนี่ยฮะเข้ามาแล้วแล้วก็ปิดอันนี้ล็อกไงวะ ใช่ไม่เป็นห้องน้ำนะฮะก็ไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรแต่ว่าถือว่าโอเคก็คือปีกดปุ่มเนี้ยปิดปุ๊บมันจะล็อกแล้วก็อันนี้คือเปิดนะแล้วก็เขาก็จะมีที่ให้เช็ดแอลกอฮอล์เนี่ยกระดาษก็คือแบบเหมือนเราจะนั่งอ่ะแล้วก็มีแอลกอฮอล์ให้เช็ดเหมือนในห้างนี่ก็คือปุ่มกดน้ำแล้วก็มีที่เสียบปลั๊กที่โกนหนวดทิ้งขยะมีปุ่มซัพพอร์ตของคนพิการแล้วก็ล้างมือนะครับโอเคอันนี้น้ำนะครับแล้วก็อันสายสุดเป็นเป่าลมเมื่อกี้กดสบู่ไปเป่าลมก่อนโอเค very good กดออกแล้วก็ที่เห็นนี่คือชั้นล่างนะชั้นล่างก็ดู private กว่านิดนึงข้างบนก็จะมีป้ายเขียนบอกมีโซนสำหรับเด็กให้เด็กมาเปลี่ยนโพรงผ้าอ้อมทางหนีไฟโอเคห้องน้ำในนี้กินข้าวได้ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคานนะครับ
เป็นเมืองที่เราเคยได้ยินในเทศกาลหนังเมืองคานอะไรเงี้ยก็คือนี่เลย ก็แวะจอดสุดท้ายแล้วอะ มีต้นส้มด้วย ก่อนจะถึง น่าจะ เมื่อกี้เห็ มัน นเป็นทะเลแล้วเนาะ เห็นวิวทะเลสวยมากบอกเลยว่า ต้องนั่งฝั่งซ้าย ถ้ามาจากปารีสก็คือนั่งฝั่งซ้ายโอเค นั่งฝั่งซ้ายจะได้ติดเห็นวิวทะเลชัดๆนะครับ แต่ถ้านั่งฝั่งขวา จะไม่ได้วิวนั้น ก็คือฝั่งเราเนี่ยไม่ได้ ตอนนี้บ่าย2:30นะครับ35อีกครึ่งชั่วโมง ก็จะถึงที่ ที่ไหน นิส คิดนะ จะถึงแล้วครับก็โดยสรุปภาพรวมนะครับ เป็นรถไฟที่นั่งสบายมากๆ โอเคทุกคนตามตารางนะครับ ต้องถึงบ่าย3:08 นาที ซึ่งตอนนี้บ่าย3:06 นาทีนะครับ แต่รถก็เข้ามาจอดตรงแถวจานชาลาแล้ว ก็คือค่อนข้างเป๊ะมาก โอ้เป๊ะจริงด้วยดูท่าทางข้างนอกมันจะร้อนนะนั่นแหละครับแล้วตอนนี้ครับเราก็มาถึงกันแล้วที่คือเมืองนิสเมืองตากอากาศแห่งฝรั่งเศสอันนี้คือการรีวิวครับรถไฟชั้น1 First Class นะครับก็ราคาผมไม่สามารถบอกเป๊ะๆได้นะเพราะว่ามันจะแล้วแต่ช่วงที่เราจองนะครับแล้วก็จำนวนราคามันจะไม่เท่ากัน แต่อย่างเรานั่งเนี่ยประมาณคนละ130 ยูโรนะครับก็ตกประมาณคนละ 5,000 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่านะมี Wi-Fi ให้ใช้มีของกินนั่งสบายนะครับแล้วก็วิวสวยมากนะแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวนิสกันต่อนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัดตะไคร้เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วไปเดี๋ยวไปเที่ยวนิสกัน